มายถึงแบบชวนมากินข้าวทำไมเพราะผมอยากจะสัมภาษณ์คุณในวันนี้ก่อนเฮ้ยแล้วคุณเอาช้อนไป2 อันเลยครับผมจะใช้ เอาใช่เหรอไม่ใช่โดนเฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบเราตั้งใจวาดภาพคุณจริงจังแบบไม่นึกว่าจะจริงจังขนาดเนี้ยจริงแต่คุณดูเพลินอ่ะจริงผมชอบไงแต่คุณดู enjoy จริง enjoy ไม่ได้ทำนานอ่ะกินอันนี้คือหิวแหละหิวแล้วแหละอะไรคุณจะสัมภาษณ์อะไรคุณยังรู้เรื่องผมไม่มากพอดูสคริปต์แป๊บนึง ก็จะสัมภาษณ์แบบเหมือนจะชิลนะแต่ไม่ชิลเพราะอะไรรู้ไหมผมรู้สึกว่าตอนที่เราอยู่กองอ่ะเราไม่ค่อยได้คุยอะไรที่แบบว่าเรียกว่าไงดีทอล์กเข้าใจด้วยเกี่ยวกับเรื่องการแสดงในวงการอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากตอบอะไรก็ตอบอันไหนที่ไม่อยากตอบหรือตอบไม่ได้ก็ต้องตอบโอเคอันไหนไม่สะดวกตอบก็เลี่ยงได้ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันคัดตอนไหนก็ตอนนั้นไม่มีคัดเราถ่ายยาวเลยถ้าผมสัมภาษณ์คุณหน่อยดีกว่าได้ว่ามาไหนเป็นยังไงคือตั้งแต่คุณทำไมถึงตัดสินใจเข้าวงการตั้งแต่ตอนไปแคสแพมเพิร์ดหรือว่ามันหลังจากนั้นคือเอาจริงผมก็อยู่ในวงการมานานแล้วอะไม่คำว่านานเลยแหละแต่ว่ามันเริ่มจริงๆอะมันก็ไม่เกิน5 ปีเองนะจริงๆก็พร้อมๆกับคุณนะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันคือเราเจอกันในคลาสตอนเดินตอนแสดงด้วยใช่ช่วงผมอะมันเริ่มจากการนี้ที่ทำไม่ได้แปลกไหมไม่แปลกงงไหมว่าหมายความว่าไงไม่งงโอเคงั้นจบผมไม่ต้องพูดต่อแล้วทุกคนงงอ๋อทุกคนงงคือตอนเด็กกับตอนโตอ่ะการแสดงมันไม่เหมือนกันคือตอนเด็กมันก็เล่นแบบน่ารักพูดบทได้ร้องไห้ได้นู่นนี่ได้แต่พอตอนโตอ่ะมันมีมากกว่านั้นบทที่มันต้องโตขึ้นการแสดงที่มันลึกขึ้นความเข้าใจอะไรใดๆครับแล้วพอเรากลับมาช่วงแรกเนี่ยก็ได้รับเชิญถือว่าโอเคได้เล่นอันนู้นอันนี้นิดหน่อยโอเคแต่พอต้องไปแคสจริงๆกลับไม่ได้ไปแคสประมาณเรื่อง2 เรื่องแล้วเริ่มรู้สึกว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็เลยแบบเริ่มมาศึกษาแบบว่าการแสดงดูฟันการแสดงที่แบบจริงจังผมจะตายไหมเนี่ยก่อนหน้านี้ก็แบบเอาจริงๆก็คือแบบเริ่มไม่ค่อยชอบเรื่องแบบแสงสีหรือว่าแบบเรื่องความวุ่นวายในวงการอะเอาจริงๆมันก็มีอะเนาะพอเรามาได้เจอเรื่องของศาสตร์การแสดงมันเลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราสนุกเราเอนจอยได้ก็มองว่ามันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่แบบน่าสนใจทำให้เราได้แบบเรียนรู้เรื่องมนุษย์อะไรพวกนี้ของคุณล่ะเอางี้คำถามเดียวกันเลยคือคุณเข้าวงการมาได้ยังไงเริ่มจากอะไรพี่สาวผมก็เริ่มจากพี่สาวนะอ๋อเหรอพี่สาวผมเคยแคสโฆษณาก่อนแล้วผมก็ตามไปกองพี่สาวก็คือฟรังคือตอนนั้นเรียนสิงคโปร์ด้วยตั้งแต่แบบประถมอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นผลงานฟังตลอดไงแต่ทุกครั้งที่กลับมาไทยก็จะแบบมีคนพูดถึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็กลับมาจริงๆก็ตอนหลังจากจบมัธยมตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบหนุกๆแบบไม่เคยไม่คิดจะทำจริงจังด้วยซ้ำโปรเจกต์แรกคืออะไรจริงมี MV ก่อนแล้วค่อยไปซีรีส์ของ GMM แต่ก็สนุกนะแบบมันเปิดโลกดีตอนนั้นคืออายุประมาณเท่าไหร่นะ17-18แล้วมุมมองแรกตอนที่แบบว่าเข้ามากับตอนเนี้ยต่างกันไหมต่างเยอะแบบคิดว่าหลายคนน่าจะเป็นนะแบบตอนแรกที่เข้ามาอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกว่าคำว่าวงการนักแสดงหรือว่าแบบการเป็นดาราเป็นสิ่งที่ก็ชื่อเสียงเงินทองแบบสิ่งแรกที่คิดถึงก็คือชื่อเสียงแบบคนแบบรู้จักซึ่งก็เข้าใจกันจริงๆตอนเข้ามาแต่เป็นคนเก็บตัวนิดนึงอ่ะในบางจังหวะมีความคอนเซอร์เวทีฟใช่เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเลยเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้แบบวิ่งหาแบบชื่อเสียงอะไรขนาดนั้นใช่แต่พออยู่ไปอยู่มาแล้วแบบพอผ่านการแสดงด้วยผ่านหลายๆงานผ่านประสบการณ์ชีวิตหลายๆอย่างทำแบบได้เห็นว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วแบบจุดที่เรายืนอยู่นี่คือเป็นจุดที่พิเศษมากเลยเปลี่ยนแบบการวิ่งตามแบบชื่อเสียงเงินทองอะไรมันก็ต้องมีบาลานซ์กันบ้างแหละแต่แบบไม่ได้เป็นปัจจัยหลักสำคัญที่สุดแล้วแต่แค่เราไม่ได้โหยหามันโดยที่แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้มันมาอีกแล้วคือเหมือนเรารู้สึกว่าของปอนอ่ะมันจะฟีลเหมือนประมาณว่าแบบว่าทำทุกวันให้มันดีที่สุดทำในสิ่งที่เราแบบชอบรักแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วไอ้สิ่งพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมาหาเราเองแต่ตอนนี้ชอบหมูกรอบมากโอเคต่อเราดูมันเดี๋ยวสุดอะหมูประมาณ 20%คือแบบมันล้วนแต่
มันอร่อยกว่าอันที่อยู่ในนี้ไขมันดี ดี ดีตรงที่อร่อย อร่อย เดี๋ยวไปเบิร์นเอา ออกกำลังกายบ่อยปะ ช่วงนี้ก็กลับมาฟิตหน่อยถึงในความเป็นแบบนักแสดงที่มีความพร้อมตลอดเวลา จริง เหมือนแบบโอกาสมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้อะแต่ก็ต้องเตรียมให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอาชีพที่เหมือนแบบกึ่งๆจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องทำทุกอย่างได้ถือม้ายิงปืนฟันดาบบู๊แสดง อยากมีโอกาสเล่นอย่างนั้นบ้างเลย เดี๋ยวว่ามี ไม่เคยเลยอะเดี๋ยวนี้ยังแบบมีเยอะไหมอะ มีเรื่อยๆ แต่ว่ามันอาจจะแบบบู๊ไม่จ๋าแบบบู๊จ๋าขนาดนั้นที่ผ่านมาคุณแบบว่าได้เล่นไปกี่เรื่องเนี่ยผลงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยได้นับไหมได้นับนะประมาณ คิดว่า10ไม่เกิน20 ในช่วงกี่ปีที่เข้ามา 8 ปีแล้วอะ ถือว่าเนี่ย นานนะ เราก็รู้จักกันนานจริงนะ นาน แล้วที่วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบได้มานั่งคุยแบบว่าชิวๆน้ำกองแล้วเป็นไง enjoy ไหม8 ปีตรงนี้ enjoy อะไรที่รู้สึกว่า มันเป็นแบบเสน่ห์ของในตัวแบบวงการนี้ พวกความรัก คือพอมันเป็นแบบเรื่องของการเป็นศิลปินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราทำงานกับแพชชั่นเยอะอะถูกปะล่ะ มันต้องมีไฟ ทำงานกับ มันต้องมีอินสปิเรชันนะ อินสปิเรชันก็ส่วนหนึ่งหมายถึงว่าแบบมันทำให้ตัวเราเปิดรับแบบไม่ว่าจะเป็นแบบพวกความรู้สึกต่างๆอะไรได้เยอะอย่างคนที่แบบเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเขาจะสามารถสุขกับทุกข์ได้มากกว่าคนที่ปกติไม่ได้ทำงานศิลปะแบบอินกับมันมากกว่า แต่ไปสุขมากก็ทุกข์มาก รู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วแหละที่แบบได้เจอสิ่งนี้รู้สึกว่าพอทุกอย่างมันแบบผ่านไปแล้วแบบรู้สึกว่าชีวิตมันมีคุณค่าขึ้นเยอะแล้วกันแต่ก็ไม่รู้ไงหมายถึงว่าแบบเราไม่รู้นี่ว่าถ้าเราเดินทางอื่นจะเป็นยังไง คำว่าไงก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเดินทางอีกทางหนึ่งหรืออีกเส้นทางหนึ่งอะไรอย่างนี้หรอ สมมติได้เป็นนักแสดงแล้วไม่ทำอย่างอื่นตรงนี้ก็จะไม่เคยรู้ไงแบบการที่เราไม่เคยสัมผัสถึงสิ่งนี้เราก็จะไม่เคยรู้หรอกว่า ความสุขที่อยู่ตรงนี้เป็นยังไง สุกเป็นคนละแบบทุกข์เป็นคนละแบบ จริงหมูกรอบปากกรอบ กินปุ๊บสุกปั๊บเลยเนี่ยไม่ต้องรอมันสุกกินปุ๊บสุกทันทีช่วยด้วยคุณจง จบละ กินเยอะแล้วเนี่ย กินเรื่อย อันนี้คือมื้อแรกของวันแหละ ๆหมดแล้วหมดแล้ว ชิ้นสุดท้ายผมให้คุณ เดี๋ยวเบิร์นออก ฟินอ่ะบอกเลย มีอะไรจะถามผมบ้างไหมก่อนที่ผมจะถามคุณนี่ ยิงต่อยแล้วเหรอ มีคำถามอยู่ ต้องมีคำถามแนวไหนดีอะ อะไรก็ได้ดูอันนี้คือที่ถามเพราะว่ารู้สึกว่าบางคนอาจจะแบบไม่เคยได้เห็นปอนในมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็เห็นจากผลงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มองแบบว่าตัวเองแบบว่าสถิติแบบ5 ปี10 ปีนี่มองว่า จะเป็นยังไงเห็นตัวปอน คงแก่ขึ้น ก็จริง มีเป้าหมายหรือว่ามองว่าคิดภาพว่าตัวเองจะไปแบบว่ายืนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แบบไม่รู้เลยอะเอาจริงๆว่าตอนนี้แบบไม่ได้มองถึงขนาดนั้น คือมันมีคนรอบตัวที่แบบก็พยายามบอกนะว่าแบบบางทีงานในวงการก็แบบอาจจะแบบทำเป็นงานอดีเลกไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเรา ไม่ได้ยั่งยืน อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากลองไปให้สุดดูก่อน ซึ่งคิดว่าทุกวันนี้ก็ทำเต็มที่ สุดที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน 5 ปีอ่ะ5 ปี10 ปีอาจจะนานไป 5 ปีก็ยังอยู่ รู้สึกว่าณตอนนี้แบบพลังที่ยังมีอยู่แบบยัง enjoy แล้วรู้สึกว่ายังมีแรงที่จะแบบสู้ต่อไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ทำงานการแสดงอยากทำอะไร มันก็มีธุรกิจที่บ้านอยู่บ้าง แต่ว่าคือถามว่ามันจะ enjoy เท่าแบบว่างานศิลปะที่เราทำไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่แต่จะไปผันตัวไปเบื้องหลังหรือว่าแบบทำงานเป็นรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นั่นก็ต้องเต็มที่กับมัน ซึ่งตรงเนี้ยของเรามันก็คือการแสดงเนาะแล้วก็ดูซิว่ามันจะไปแบบพาเราไปตรงไหนได้บ้างโยงกลับมาที่เหมือนถึงว่า5 ปีตรงเนี้ยคือถ้าเกิดทำเต็มที่แล้วมันไปตามเป้ารู้สึกว่า
การที่ได้อยู่ตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมาก เป็นโชคดีของเรามากๆอาชีพที่ต่อยอดอะไรหลายๆอย่างเราได้เยอะมากๆแล้วพอมันถึงจุดหนึ่งที่เหมือนแบบว่าโอเคเราอาจจะสังขารไม่ยั่งยืนนะอาจจะแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยผันตัวมาใช้ด้านครีเอทีฟของเราอย่างเต็มที่ในด้านเบื้องอาจจะเป็นด้านเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือไปทำแบบโห business จ๋าอะไรอย่างงี้ก็สมองอาจจะยากนิดนึงอ่ะอาจจะทำได้อ่ะแต่เราต้องใช้เวลาศึกษา ตอนนี้คือแบบถ้าถามก็คงแบบบอกว่าไม่รู้อะไม่ได้คิดด้วยคือถ้าสิ่งหนึ่งที่แบบมองว่าคือเพราะช่วงนี้โปรโมทซีรีส์บ่อยไงเรื่องแบบรีเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาคำถามบ่อยสุดคือแบบอยากรีเซ็ตกลับมาทำอะไร อยากย้อนหลังไง ใช่แบบถ้าสมมติคำถามคือในอีก10 ปีข้างหน้า คุณอยากจะรีเซ็ตกลับมาแก้ไขอะไรนะตอนนั้น แต่ตอนนั้นปัจจุบัน ถูกปะ ไม่มีความพาราดอก ใช่ปะถ้าถามคุณอยากให้10 ปีข้างหน้าของตัวเอง ถ้าคุณรีเซ็ตจาก 10 ปีข้างหน้ากลับมาณวันนี้ณตอนนี้ได้ปัจจุบันนี้ได้เนี่ยคุณอยากจะรีเซ็ตกลับมาแก้ไขอะไรคำถามที่แบบ น่าสนใจ นั่งทำให้คนแบบคิดมากๆเลยว่าณตอนเนี้ยเราอยากแก้ไขอะไรเพื่อให้ในอีก10 ปีข้างหน้าเรายังภูมิใจกับตัวเอง ถูกปะ ก็สนุกดีอ่ะ แล้วเป็นอีกมุมหนึ่งไง งั้นถามเลย ถ้าในอีก10 ปีข้างหน้าแบบ ไม่รู้ว่า10 ปีจะเป็นไง imagination อ่ะแต่ถ้าย้อนเวลากลับมาได้ณตอนเนี้ยณ เออ ตอนเนี้ยที่นั่งกินไอ้ หมูกรอบหมูแดง เนี่ยอยากจะแก้ไขอะไร ให้แบบอนาคตในตัวเราแบบรู้สึกภูมิใจแล้วก็กับตัวเรามากขึ้น เราต้อง enjoy กับหมูกรอบต่อไปเว้ยคำตอบ อีกจานปะล่ะ ที่ดอกไง ก็ตอบแบบเหมือนเดิมตลอดเลยทุ่มเทอ่ะใช่ว่าทุ่มเทอะไร ทุ่มเทไม่ ทุ่มเทในสิ่งที่รู้สึกกับมันจริง ๆ แล้วก็จริงใจกับมันจริง ทุกวันนี้ทุ่มเทเยอะนะทุ่มเทไม่พออีกเหรอ ๆ ก็นี่ไงก็แบบพอมันถามคำถามนี้ตลอดไง อ๋อ มันเลยรู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่แบบอยากจะแบบขี้เกียจอยากจะอะไรแบบ แทนที่แบบจะนั่งทำงานหรือว่าแบบนั่งอ่านอะไรที่มันแบบกระตุ้นสมองอะไรเงี้ยหรือว่าแบบจะนั่งเล่นเกมก็แบบมันต้องเลือกไง ทุกวันนี้ไม่อยากไปเรียนการแสดงถูกต้องไหม ใช่ แล้วก็ยังทำงานอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่2 เรื่อง 5 เรื่อง 6 เรื่อง 10 เรื่อง สองพอวิ่งเหรอ วิ่งวันหนึ่ง3 กอง มันก็จะโหดไป สิ่งที่แบบเห็นในตัวในความเป็นศิลปินน่ะมันแบบไม่เคยพอเว้ยไม่เคยพอใจในผลงานตัวเองมันเลยพุชไปเรื่อยๆแต่คือแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบผ่านกลับมาบาลานซ์เยอะมาก เพราะช่วงที่ผ่านมาแบบพุชอย่างเดียวเลยอะพักน้อยอะไรอย่างเงี้ยนอนน้อยแบบคนกลับมาแบบบาลานซ์แบบงานก็ส่วนงานชีวิตส่วนตัวก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวชีวิตกับครอบครัวอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นการบาลานซ์ที่แบบแบ่งแยกมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้แบบทุกอย่างมันรวมกันไปหมดจนแบบก็บาลานซ์ยาก มาแล้วของหวาน เริ่มครับ การมีแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย มีผลหรือว่าแบบมีความสำคัญหรือว่าแบบว่า เป็นกำลังใจในการแบบว่าทำงานอะไรอย่างงี้บ้างไหมแค่ไหน มันเลือกไม่ได้ โตมาแล้ว โตมาแล้ว อยู่ตามกันลงมา แต่คิดว่ามันเกี่ยวนะหมายถึงว่าถ้าแบบบอกว่ามีพี่น้องมันแบบเกี่ยวกับว่าทำไม นี่เป็น เอ ปอน อ แบ เป็ บ น นี้ ปอนแบบนี้อะไรก็คงเกี่ยวแหละมันมีเหตุผลอยู่แล้วแหละพอเด็กๆมันก็แบบนึงนะเว้ยแต่พอโตมาแล้วแบบพอเราเริ่มมองแบบพี่น้องตัวเองแบบไม่ใช่แค่พี่น้อง แต่เป็นคนหนึ่งในสังคม ความคิดมันเปลี่ยนเลยอย่างแบบฟรังเนี่ยคือพอมันโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กแม่งก็ทะเลาะกันแย่งอะไรกินแย่งของกินแย่งของเล่นอะไรตลอดอะแบบคือแบบคือมันคือพี่น้องแบบพี่น้องอะ เริ่มได้ทำงานเอง แล้วก็ได้เริ่มเห็นเขาในมุมมองของคนทำงาน คนในสังคมทั่วไป ก็รู้สึกว่า แบบ เราก็ภูมิใจในตัวพี่สาวเราอะอย่างฟรังอย่างเงี้ยการที่แบบเขาอย่างณตอนเนี้ยทำหลาย ๆ ธุรกิจหรือว่าแบบทำหลาย ๆ อย่าง YouTube อะไรต่าง ๆ ด้วยนะมันแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแบบพุชให้เรา มีชื่อเสียงในด้านเดียวกับเขาหรือว่าเท่าเขาไหมไม่ค่อยเท่าไหร่กูแค่รู้สึกว่าแบบทุกคนมีเส้นทางที่มันต่างกันว่ะนี่มีพี่สาวเหมือนกันนะ ใช่คือมีพี่สาวแล้วก็มีน้องชายน้องสาวอีกด้วย แต่ถ้าจะพูดจริงๆก็เหมือนแบบคล้ายๆเป็นคนกลางเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแหละมองเขายิ่งโดยเฉพาะขอขโมยกันหนึ่งยิ่งโดยเฉพาะมีแมคคาเดเมียด้วย อร่อยอันนี้อร่อยโกโก้อร่อย หนึกคาราเมลวะคาราเมลเนี่ยพอจะพูดอะไรจริงจังก็แบบว่าคาราเมล คาราเมลด้วย คือโดยเฉพาะตอนนี้นะพอเหมือนแบบโตขึ้นแล้วแบบรู้เรื่องอะไรมากขึ้น บวกกับว่าเหมือนเรามีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นอะ
เราก็มาสังเกตพี่สาวเราว่า ตอนนี้ที่เขาเป็นอย่างเงี้ยเขามาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วถ้าเป็นเขาในช่วงอายุเราอะตอนนั้นเขาอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่คือเรามองในส่วนที่ว่า มันมีอะไรที่เรากับเขาแตกต่างกันแล้วเราอะคนที่จะปรับปรุงเพื่อที่เราจะสามารถเรียกว่าไงพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ มีอิสรภาพในความเป็นตัวเรามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่เราเชื่อว่าก่อนที่แต่ละคนจะได้รับอิสรภาพอะในหลาย ๆ เรื่องนะในเกือบทุกเรื่องเลยคือต้องรู้จักระเบียบวินัยหรือว่าแบบว่า เข้าใจแบบกฎเกณฑ์ก่อนอะควรจะทำอะไรมากขึ้นรับผิดชอบอะไรในตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะแบบว่ามีความโตมากขึ้นดูแลตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ทำหลายๆอย่างของเขาด้วยความที่แบบขยันด้วยตัวเขาเองค่อนข้างอินดิเพนเดนต์อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันก็ไม่ใช่แค่แบบ พี่น้องด้วยอะกับพ่อแม่ก็ด้วยผมว่านะพ่อแม่ไม่ได้เป็นแค่พ่อแม่อีกต่อไปอะเหมือนเขาก็เป็นแบบเขาก็เคยเป็นเด็กเหมือนเราเขาก็เคยแบบ ผ่านโลกมาเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มองแบบเนี้ยพ่อแม่เราไม่เก่งมากเลยว่ะ รู้สึกว่า คุยไปคุยมาคุณโยงไปหมดแล้วโยงมันร่วมเลยนี่น่าจะดีนะ ชิวๆไง รู้ว่าดิ เน้นธรรมชาติ ตัดไปได้ป่ะอีกเรื่อง แล้วก็กินเร็วมาก อร่อยว่ะ อ้าวฝนตกแล้ว ไอ้ยาโอ้ยตกน้ำไม่ตก ลุงลื่นเกือบไปแล้วลุงเกือบลงไปว่ายน้ำแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ยเปียกไหมเนี่ย ผมต้องนั่งเรือย้อนกลับไปเนี่ย อ่า แต่ว่า คุณธาดาเขามีรถอยู่ฝั่งนี้ คุณธาดา นั่งรถไปกับผมบ้างล่ะ คุณธาดาคุณจะอ้อมเลยส่งผมไหม ผมได้นะแต่มันก็จะรถติดหน่อยนะคนแค่นั้นเองแล้วอะไรคือสิ่งแรกที่เหมือนกับว่าพุกเข้ามาในด้านการแสดงมันมีไหมหรือว่ามันรู้สึกมือมันรู้สึกว่า มันเป็นจังหวะเหมือนแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นแบบได้เห็นบางอย่างที่แบบตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมันอยู่กับเรามาตลอดด้วยแบบความคิดบางอย่างหรือว่าแบบความจริงบางอย่างที่อยู่ในตัวเราที่แบบเราไม่เคยแบบนึกถึงมันเลยหรือว่าแบบไม่เคยยอมรับมันได้เลยเหมือนแบบเปิดโลกอะเหมือนแบบอยู่ก็แบบรู้สึกว่าแบบสิ่งนี้แบบมันมีคุณค่ากับเรามากแค่นี้ พอได้เจอสิ่งนั้นแล้วมึงรู้สึกว่าได้ถูกนำมาแบบ explore แล้วเหมือนแบบนำมาใช้ในด้านการแสดงอะไรตรงนี้แล้วมันเฮลตี้ขึ้นนะ เฮลตี้ขึ้นเยอะเหมือนล้างลำไส้เรา เลยดีท็อก ที่เท่า เลย ใช่คือส่วนหนึ่งใช่คือมันดีกับเราเว้ยหมายถึงว่าแบบเราเอนจอยกับมันด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งคือเราก็ได้เงินจากมันถูกปะล่ะการแสดงสมมติถ้าการแสดงแบบถ้ามันเป็นอาชีพอะเราท่านมองในมุมอาชีพแล้วก็มุมแบบของการแลกเปลี่ยนเลยคือเราได้เงิน ได้เงินเพื่อค้นหาตัวเองแล้วกูรู้สึกว่ามันเป็นไม่มีอาชีพไหนที่แบบกูรู้สึกว่าแบบมันได้ทำสิ่งนี้เราแค่นั้นเองอะ ก็น่าสนใจ คือในระหว่างที่เราก็มองว่ามันเป็นอาชีพแล้วก็แบบได้ความอาจจะไม่ได้มั่นคงมาก แต่ว่าในระดับหนึ่งแล้วกัน ก็รู้สึกว่าเราก็ได้เงินมาจากการที่เราลงแรงลงใจในการค้นหาตัวเอง แล้วก็ค้นหากับความเป็นมนุษย์โลกใบนี้สังคมต่างๆ คือมันแบบคือแม่งมีคือยิ่งศึกษายิ่งรู้สึกว่าแบบโลกนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยที่แบบเรายังไม่รู้เลย มันคงมีไม่กี่อาชีพในโลกที่เราสามารถเหมือนแบบว่า เป็นอะไรก็ได้ทำนู่นทำนี่ก็ได้แล้วแบบเหมือนคุณถึงใช้คำว่าเหมือนเป็นบ้าเป็นบ่ออะแล้วแบบไม่โดนจับอะ เหมือนเราได้ไป explore ตรงนั้นอะแล้วเราก็ได้ enjoy ได้สนุกกับมันได้เรียนรู้ จริง แล้วก็ได้ค่าเหนื่อยตรงนั้นมากกว่า ค่าเลี้ยงชีพค่าประทังชีวิต ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของความแบบค้นหาตัวเองนู่นนี่อะไรเงี้ยช่วงนี้มีแบบค่อนข้างอ่านหนังสือเยอะมีหนังสือแนะนำไหมสำหรับเรื่องอะไรก็ได้ที่มึงแบบไม่ต้องแบบซีเรียสก็ได้นะหนังสืออะไรสนใจช่วงนี้ พวกนี้เหรอ หรืออ่านอะไรอยู่แล้วแบบคือมันน่าสนใจอะไรเรื่องหรือว่า อะไรเรื่องคือแบบคนไปวนมาไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่องนะ คือถ้าเล่มล่าสุดที่อ่านคืออะไร นักแสดงนะที่บอก ใช่นักแสดงก็ด้วย เป็นแบบไบโอกราฟีของนักแสดง
ที่แบบเป็น Star Trek อะไรอย่างเงี้ยเป็น Star ของ Star Trek อ๋อ แต่อีกเล่มหนึ่งที่แบบเพิ่งอ่านไปเมื่อวานเพิ่งแบบซื้อเลย ก็คือเรื่องของแบบYou Are the Placebo อ๋อ ของ Joe Dispenza Placebo เหรอ ใช่พูดเรื่องของแบบที่แบบมันกูรู้สึกว่าเป็นคำที่แบบถูกใช้ในเชิงแบบ ไม่ผิดหรอกมันก็ไม่ได้ผิดแต่แบบมันก็ไม่ได้ถูกอะแบบหลายๆคนชอบใช้คำว่าแบบ manifestation อะไรอย่างเงี้ย อ่า หนังสือเล่มนี้ก็พูดได้ดี แต่แล้วแต่คนชอบนะหมายถึงว่าแบบแล้วแต่คนคิดแล้วกัน คุณหมอมองว่า placebo กับ manifestation มีความเชื่อมโยงกัน ฟิลนั้นแล้วกัน เข้าใจความคิดเข้าใจร่างกายตัวเองแหละในระดับหนึ่งระดับ You are the placebo ใช่ แบบ placebo นั่นแหละ ใช่ซิโร่ ถ้ามันเกี่ยวกับการแสดงปะ เกี่ยว นักแสดงที่เก่งๆหรือใครๆรุ่นใหญ่ๆโดยเฉพาะรุ่นใหญ่ๆหรือแบบหนังสือเนี่ยก็บอกว่า คือการเปลี่ยนความรู้สึกเคมีคอลในร่างกายก็เปลี่ยนแล้วถูกต้องไหม imagination ที่สร้างขึ้นมามันก็เป็นเคมีคอลในร่างกาย เกี่ยวหมดเลย มันก็จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาจริงๆ ซึ่งสิ่งนี้มันก็คือการแสดงด้วยเหมือนกัน มันก็มีความเกี่ยวข้องคือเทศศาสตร์ศาสตร์ศิลปะอะไรพวกนี้มันอธิบายได้ประมาณนึง คือหลายๆสิ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เราอะรู้มานานมากแล้ว แต่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจได้แค่นั้นเอง เมื่อก่อนอาจจะเป็นแค่แบบความรู้สึก ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบได้ไม่ทั้งหมดด้วยซ้ ใช่ ำเราก็เลยต้องเนี่ยแหละฮะเรียนรู้กันต่อไป เรียนรู้กันต่อไปครับ มาสรุปแล้วหมูกรอบที่ไหนอร่อยที่สุด ที่นี่แหละ เราไม่พูดแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายไว้ให้ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ สุดท้ายแล้วฝากไอ้นี่หน่อยฝากให้น้องๆหน่อยว่าแบบสมมุติว่า น้องไหนอะ สมมติคนที่ดูอยู่แล้วแบบน้องโดยเฉพาะรุ่นเนี้ยรุ่นเจนอัลฟาเบต้า ก็เท่าเราดิ ชาลีเอ้ย มีชาลีด้วยวะไม่เคยได้ยิน มันอัลฟาเบต้าแล้วมันต้องเป็นอะไรต่อไม่รู้ เซต้าเดลต้า หรอเซต้า เซต้าเดลต้าอ่ะสมมติว่าถ้าน้องๆที่แบบโดยเฉพาะรุ่นเนี้ยที่เหมือนแบบ สนใจในเรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ยในฐานะรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะฮะมาประสบการณ์แค่ประมาณ8 ปี 10 ปีก็เถอะฝากน้องๆนะบอกว่า ก่อนที่จะเข้าหรือว่าแบบกำลังคิดที่จะเข้าอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวยังไง mindset อะไรยังไงถือไม้ละกำไม้ละจริงจังทำความรู้จักตัวเอง แต่ในการทำความรู้จักตัวเองมันมีหลาย process ไงหมายถึงว่าแบบวิธีทางไหนในการทำความรู้จักกับตัวเองมากกว่า แบบบางคนคือการออกไปท่องเที่ยว ออกไป explore โลก ออกไปแบบเที่ยวที่อื่นในความ empathy บางอย่างที่แบบอยู่ในตัวเองในการแบบออกไปข้างนอกอะการแบบเห็น culture อื่นที่มันแตกต่างแล้วเราแบบไม่ได้ judge เลยสักทีเดียว แต่แบบเป็นการเปิดโลกเปิดกว้างให้มันแบบเข้าใจหรือว่าอะไรพวกนี้กูรู้สึกว่าแบบคือบางคนแบบต้องออกไปท่องเที่ยวจริงๆแล้วการท่องเที่ยวนั้นอ่ะจะเป็นการสะท้อนกลับเข้ามาในตัวเราเองว่า เราเป็นคนยังไงถูกไหมหรือว่าบางคนอาจจะมีวิธีอื่นแบบชอบอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือแบบชอบดูซีรีส์ก็ดูได้แต่แบบมันมีหลายอย่างแต่แค่รู้สึกว่าทำความรู้จักกับตัวเองแล้วก็มีคำมันฟังดูแก่นะแต่ว่าลองแบบมีสติก่อน ลองมีสติ ก่อนที่จะเข้าวงการ ลองมีสติดู เพราะอะไร เพราะไม่มีสติแล้วมันเละ ไม่มีสติแล้วจะเป็นแบบ สมมติว่าเข้ามา เหมือน แล้ว พวกฉัน ทำความเข้าใจ ใช่ รู้จักตัวเองก่อน เหมือนแบบว่าลอง explore หลายๆอย่าง ไม่หมายถึงว่ามันเป็น process ที่ไม่มีทางจบไงถูกปะล่ะการทำความเข้าใจตัวเองอะคือแต่แค่รู้สึกว่าเริ่มลองดูลองเริ่มดูมากกว่า อย่างที่บอกคือก้าวมาแล้วมันค่อนข้างจะมีความวุ่นวายประมาณ ถู นึ ก งเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีแก่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ ในตัวเราก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้ตัวรู้เนื้อรู้ตัวมีสติว่าเราควรจะเดินไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้ไหม ได้ อะไร ประมาณนั้น ประมาณนี้ก็ขอบคุณแขกผู้มีข้าวเกรียบในวันนี้นะครับ ครับผมเอาหมูแผ่นแทนได้ไหม อันนั้นนะครับของแท้เลย เอาเหรอ ใช่เลยดีอ่ะได้มานั่งพูดคุยอะไรพวกนี้เพราะว่าเป็นจอยดี สนุกดีเพลินๆไม่มีอะไร ไม่ค่อยได้นั่งคุยอะไรอย่างนี้กับแบบพวกแบบนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะรุ่นเราอย่างเงี้ยนานละคือรุ่นโตอ่ะเขาก็จะมีประสบการณ์ประมาณหนึ่งรุ่นเด็กกว่าเราก็ประมาณหนึ่งรุ่นเราที่เหมือนแบบกำลังจะแบบว่าพัฒนาอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะอีกฟิลหนึ่ง ใช่ รู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับแบบหลายๆคนที่แบบกำลังแบบหาลู่ทางหาเส้นทางซึ่ง
ซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นกูรูก็ยังหลงทางอยู่ก็ยังหาทางอยู่ หลงไปเรื่อยๆน่ะ เราต้อง you gotta get lost to be found ใช่ถูก แต่ก่อนที่คุณจะ get lost เนี่ย คุณก็ต้อง found out ก่อนว่าคุณกำลัง lost อยู่ จบได้เลยอันเนี้ยโคตรเท่ อะคอนแท้ แต่ขอบคุณมากตอนที่มานั่งคุยชิลสละเวลามาคุยในวันนี้ ยินดีมากๆเลย สนุกดี ได้ ไม่ได้พักผ่อนมานานละ โอ้ยมากพักผ่อนใช่ไหมวันนี้ถือว่าพักผ่อน พักผ่อน นะ ละพักผ่อนแล้วพักผ่อน แต่ตอนนี้คุณดูเริ่มง่วงนะประกอบ คือคาวไปแล้วหวานไปแล้วอะพร้อมละฝนกำลังตกเลย เดี๋ยวไว้เผื่อมาคุยกันใหม่ เดี๋ยวไปหากิจกรรมใหม่ แล้วเดี๋ยวเราก็หาท็อปิกคุยไปเรื่อยแหละ เนาะ ได้แต่สำหรับตอนนี้ก็ฝากนะฮะ ฝากครับผม ฝากอะไร ฝากรีเซ็ตการเกิดใหม่ของดวงดาวครับผม หรือไงติดตามได้ทุกช่องทาง นี่คือตัดแล้วออนคืนนี้เลยปะจะได้ฝากคืนนี้เลย มันก็เร็วไป โอเค นี่มันไม่อีกกี่ชั่วโมงมันก็จะพอแล้วเนี่ย ยังไงก็ฝากรีเซ็ตต่อไป นี่ เล เรา ยนะ คุยกันยาวนะจะไปเท่าไหร่เนี่ย เอาจริงก็ไม่ต้องตัดหรอก 20 นาที ใส่ยาวๆเลย 50 นี่ไง แต่จากที่เราคุยกันอะ 15 EP ไม่ ตัดเป็น 15 EP EP ละ2 นาที โอ้โหแบบว่าให้คนดูเป็นสั้นๆได้ไปเรื่อยๆแล้วคนก็จะมาคอมเมนต์ว่าขอดูคลิปเต็มหน่อยค่ะเป็นไงล่ะ ค่อยตัดคลิปเต็มลงได้ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP ต่อๆไป ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย